เดี๋ยวให้ดูนะจะว่ามันไม่เจ็บแสบเลยจะว่าไอ้เจ็บแสบเลยได้ยินชื่อเสียงมานานแล้วพี่กระโดดนี่แหละวันนี้พระเอกสิบทิศส่งแล้วเป็นสิบขอหวนฝีมือแสดงครบถ้วนอย่างนี้สมควรมีเจ็บป่ะเจ็บป่ะเจ็บตรงนี้เจ็บป่ะดาวแล้วเจ็บตรงนี้เวลาส่งไปหานักกินข้าวเมื่อวันนี้ด่านี่เจ็บด่าเนี่ยฝีมือครบถ้วนอย่างนี้สมควรมีเธอทั้งรูปร่างร่ำสวยผู้ชมโอ้ช่วยเชื่อถือทั้งร้องรำนั่นก็มีชื่อเนี่ยมีชื่อเนี่ยรู้จักพ่อเจ้าทำไมรู้จักไหมเหรอรู้จักก็รู้จักกับพระเอกสิบทิศเนี่ยวันนี้เราได้รู้จักกันแล้วมีสิ่งใดบ้างบางอาจนักยกกองทัพทำร้ายน้องเรามันมาแล้วว่าบ้านมันจนตัวมันเดี๋ยวมันหมดวันนี้ขาดเอาไว้ถึงเองถือซะว่าเราเคยมีสัมพันธ์อันดีงามมาก่อนวันนี้